สมเย็นสุดตัวมาพบขอบกับยุ่มปัญญาใหญ่ๆก็รุ่งแม่ป่าประตูในตรงปลาไม่อามือนิกาเป็นคืนวันที่20โอ้ใกล้สิสิ้นเดือนแล้วเนาะเป็นคืนวันที่20วันอาทิตย์เนาะเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2560มาพบขอบกันมืออื่นก็สิเป็นบุญเข้าประดับดินเนาะมืออื่นเนาะเป็นวันพระเดือนเก่าดับเริ่มมืออื่นเริ่มถ้าถึงเขาวัดเขาว่าทำบุญทำทานกันมาแล้วคิดจะเป็นออนไลน์เลือกมาวิจิรีแหละ2 ทุ่มกว่าแล้วโยมปัญญาใหญ่ก็ลงในป่าหมุนขึ้นมาฟังขอดใจจุดนตัวของคนมันห่อนย้อนใจคนบ่คือเก่าบ่ฟังคำพ่อแม่เว้าใจเจ้าหักเนานุ่งพวกผู้สาวสิขี้ดื้อแหกสะดือใส่สิ้นเลิงใส่ส้นสูงหาเงินคนคนหาแบ่งอยู่บ่เป็นว่าแม่นจะว่าป้านี่ผู้ดงเว้าเล่นเห็นหลายๆกันได้ว่าให้หาลงก่อนเอาใหม่คันบ่แม่นความปล่อยซุมื้อเจ้าเดี๋ยวเราเถียงอายุเถียงหน้าหน่อยซอยกันซาตาหินๆไปผู้กินแต่เหล้าเศร้าตอนสิจอยเหลืองอย่าได้เครื่องคำเว้าคำจาอย่าคู่ตุมร่างแต่ปมขี้เพียจสิลงโอเอาหาสิตกเอามาพากันปรุงแต่งสร้างหนทางไว้เที่ยวทองเนาะโยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าประตูแม่โตนพาแม่อาโอ้นสิพาตัวพี่น้องค่อยลองสู่สวรรค์ซะละเดือนเก่าเขาประดับดินมาฮอดแล้วเสียงแซวๆดังสนั่นร่วมมาโฮมกันแล้วก็แล้วสาธุสองแห่ๆยิ่งไปยิ่งฮอดแทนอยู่ถึงฟ้าโมทนาฟ้าฝนส่งเราได้รับส่วนบุญก็เลยส่งผลมาให้เอาได้เฮ็ดนาซั่นตั่วพากันมาปรุงแต่งสร้างหนทางไว้เที่ยวทองตัวสะพานสร้างเรียบร้อยสิเดินข้ามแม่นาทีแล้วบุญเขาประดับดินมาฮอดเนี่ยก็คิดถึงผู้ตายเสียดายผู้ยังโอ้ยนะถึงความเก่าความหลังหอมดอกคิดฮอดวันหลังหอมดอกหั่งคิดฮอดบ้านเก่าหอมดอกพัดเขาคือสิเขาบ่เป็นนอกันว่าโยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่อืมเพิ่นจะได้ขี่ช้างเพิ่นจะได้อ่าเพิ่นจะได้ขี่ช้างอย่าลืมหมูงัวควายเพิ่นว่ามันน่ะคูนคนทางต่างดีคนกำสร้างแผ่นดินยามเข้าสงครามได้ทีดีเมื่อเขาเขตของนครความอัดองค์เพิ่นว่าเพิ่นจะได้ขี่ช้างกำหงเป็นพญายาสุรินทร์ชาวนาผู้ขี่ควายควานกาท่านจะได้สุขแล้วที่จังหวัดยาผู้เดินอาจารย์สุวรรณยามเช้าท่านจะนำในห้องปานทองแก้วปราสาทยาสุรินทร์ตักบาตรประหยัดน้ำทำบุญไว้ต่อทุนบัดว่าชาติไม่พ้นดวงบุญสินำส่งบุญพละที่ทรงอยู่ผู้เจ้าสู่สวรรค์สันตะเนาะมื้ออื่นบุญเขาประดับดินกันได้สิเว้าให้ฟังอันนี้ก็อนุโมทนาบุญเนาะกับโยมคุณยายเก๋งกับคุณโยมอ้วนอุบาสกทั้งเรื่องลูกค้าอุบาสิกาทั้งเรื่องลูกค้าพระอ่ามาทั้งลูกเขยมาทั้งแม่เฒ่ามาทำบุญเนาะนางรถเก่งมากขอบคุณอุปถากอาตมาทางขอบคุณแม่เฒ่าทางลูกขอบคุณลูกเขยเพิ่นอุปถากอาตมาเนาะโมทนาสาธุนำกันละกันเรื่องลูกค้าไว้มีอายุวันนะสุขะพลังกันละกันก็อนุโมทนาบุญกับโยมพ่อใหญ่รุ่นโยมแม่รองบัดนี้สร้างโรงสีบ้านตลาดเฮ็ดโรงสีขายจนรวยแล้วเพิ่นบ่ได้เว้าเล่นเด้เพิ่นไปซื้อดินเพิ่นมีนาหลายทงอยู่ต้นยางก็มีเงินรถกับซื้อไว้หลายคันโดนแต่เพิ่นมักรถเก่าคนจีนบ่มักบวชเสื้อสายจีนเนาะลูกครึ่งคนนี้รุ่นเป็นไทยคนจีนเสื้อสายทั้งพ่อเป็นจีนเนาะเขาเจ้าบ่มักบวชเด้
คนจีนแต่ว่าคนไทยมักบวชมักอ่านแต่บ่มีเงินปีนี้เพิ่นก็สิเป็นเจ้าภาพประเทศนี้ให้พร้อมปีแล้วเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพขึ้นสถานีวิทยุนี่ให้วันที่8ที่9ตุลาคมออกพรรษาไปแล้ว3มื้อเพิ่นสิเป็นผู้กำหนดมื้อเนาะก็สิมีการทดลองสารพันเบิดมื้อแต่เช้าฮอดค่ำกลับเป็นเบิดคณะร้องพุ่นล่ะไปแล้วแต่สิเบิดยามใดแต่มาหลายก็ร้องหลายมาน้อยก็ร้องน้อยแล้วก็บ่ต้องห่วงเด้อนะบ้านหลายบ้านก็ส่งค่ารถกลับทุกบ้านล่ะทุกคณะละ500ส่วนที่1ก็สิให้อยู่ดอกหลายกว่าหมู่อยู่ดอก1,000ป่วยเทื่อหนึ่งอันดับ2ก็สิ800เอาอันดับ2เอา900ซะอันดับ2เอา900ป่วยเทื่อหนึ่งซะอันดับ3นี่เอา800ป่วยเทื่อหนึ่งซะอันดับ4 700ป่วยเทื่อหนึ่งซะอันดับ5 600ป่วยเทื่อหนึ่งซะนี่ล่ะตกลงสิเนาะมื้อก่อนมาบอกผิดอันดับ2 800ขออภัยอันดับ2 900ซะเพิ่มมาอีกมาเป็นผู้ตัดสินเองเพราะว่าอยากให้ถอดวันที่5นะวันที่5ก็สิได้500มันก็ต้องฮอดวันที่5ซะที่6ที่7ไปก็ส่งรถกลับบ้านละคณะละ500สิดอกแต่มันบ่ได้ป่วยนี่ก็มาที่ว่าเฮามารักษาประเพณีไว้อย่าคิดว่าเอารางวัลดอกคิดว่ามาเพิ่นส่งเคารพกลับเฮามาร้องสารพันรักษาประเพณีวัฒนธรรมเฮาเอาไว้ดอกเนาะอย่าคิดว่ามาเอาเงินรางวัลดอกรางวัลบ่หลายแต่ว่าเฮาอยากรักษาประเพณีไว้ซื่อๆดอกอนุรักษ์ไว้เดี๋ยวมันสิสูญพันธุ์แบบรุ่นหลังลงมาสิบ่ได้ยินสิบ่รู้จักคืออาตมาพยายามบอกปัญญานี่แหละรักษาไว้แล้วลูกๆรุ่นหลานมันสิบ่ได้ยินบางคนบ่มักปัญญาก็แล้วแต่เขาแต่ว่าเฮาอนุรักษ์ไว้เป็นคุมทรัพย์ของโบราณเพิ่นเนาะบัดนี้ก็มื้ออื่นก็เป็นบุญข้าวประดับดินแล้วบุญข้าวประดับดินวันเดือนข้าวดับแรมบ่แม่นดับ14ค่ำบ่เดือนนี้ดับ14พฤศจิกายนเดือน9เนาะลืมเบิ่งปฏิทินลืมซะละเอาไว้ว่าเดือนข้าวดับมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเป็นขึ้น1ค่ำเดือน10บ่ได้บาดนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยพ่อลุงแม่ป้าพ่อตู่แม่ตนป้าแม่อาอันนี้ก็เฮาก็เข้าวัดทำบุญกันสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ใส่เจ้าของคุณปู่ก็ทักทายพี่น้องเบิ่งชาวไทยแล้วก็อย่าลืมทักทายไปทางพี่น้องชาวต่างประเทศนำบัดนี้ก็ขอความเคารพนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของมนุษย์เทวดามารพรหมทั้งหลายขอความเคารพนอบน้อมในพระธรรมและก็พระอริยยสงฆ์ขอเจริญสุขสวัสดีทุกคนทุกท่านขอเจริญสุขสวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังที่เสียงออกอากาศหรือเปล่าในนอกทาง YouTube มีเสียงออกหรือเปล่าทำไมตัวเสียงมันถึงไม่ขึ้นเนาะทาง YouTube ไม่ทราบว่าออกเสียงออกอากาศไปหรือเปล่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นเป็นตัวหนังสือขึ้นเนาะทาง YouTube นี่น่าจะมีเสียงเนาะทำไมเสียงไม่ขึ้นก็เอาเป็นว่ากรานมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิเชียรพร้อมด้วยคณะสงฆ์ที่วัดไทยลองบีชสหรัฐอเมริกาแล้วก็เจริญสุขสวัสดีแม่ชีและก็ญาติโยมที่วัดนี้ด้วย
การนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อวินัยพร้อมด้วยคณะสงฆ์ที่วัดปุริทัตตวนารามออนทาริโอมรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาด้วยสองวัดนี้ญาติโยมคนไทยฟังเยอะจึงกับเปิดจอหนังเลยให้ดูการนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อประพันธ์ทางด้านหลักพร้อมด้วยคณะสงฆ์เจริญสุขสวัสดีเนี่ยชีนี่ก็ญาติโยมที่วัดนี้ด้วยขอบคุณท่านพี่ชายโยมที่มิสเตอร์ฮ่องโกเบลแอนเบิร์นหัวหน้าหน่วยสืบราชการรับที่ช่วยเปิดเผยแพร่ที่ด้านหลักนี้การนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่ออุดมทางเมืองไมอามี่พร้อมด้วยคณะสงฆ์แล้วก็เจริญสุขสวัสดีพี่น้องชาวลาวชาวยวนชาวเขมรชาวพม่าชาวเวียดนามที่นี่ด้วยว่าที่พี่ชายคนโตโยมที่บุญธรรมก็อยู่ที่เมืองนี้แหละลูกชายโยมแม่เป็นอดีตประธานาธิบดีคนที่สี่เป็นอดีตประธานาธิบดีคนที่สี่เนาะแต่ไม่ทราบว่าเครื่องอาตมานี่มันเสียก็เลยให้โยมไปซ่อมมาใหม่เครื่องมันก็เก่าเนาะเครื่องมันเสียก็เลยโยมไปซ่อมมารู้สึกว่าเครื่องวัดเสียงมันไม่ขึ้นเลยไม่ทราบว่าท่านที่เข้าทาง YouTube นี่เสียงออกไหมท่านที่ฟังทาง YouTube นะเสียงออกอากาศไปหรือเปล่าเพราะว่าเครื่องไปซ่อมมาใหม่เครื่องมันก็เก่าเนาะใช้มาโทรศัพท์อาตมาก็เบอร์เก่ามันก็เสียงก็เสียเหมือนกันเพราะโทรศัพท์เครื่องเก่าก็ใช้มาต้องเกือบ10 ปีเป็นเครื่องมือสองเขาด้วยมันก็เลยเวลาโทรไปเนี่ยอาตมาได้ยินเสียงโยมแต่โยมไม่ได้ยินเสียงอาตมาเครื่องนี้เบอร์เก่าจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่แต่เครื่องเทศนี่ก็เหมือนกันโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็เหมือนกันใช้มันทุกวี่ทุกวันมันก็สุดโทรมเนาะไม่ทราบว่าเสียงออกอากาศไปหรือเปล่าแคปปี้ Hello good morning my mom ไม่ได้เกลสวัสดีตอนเช้าโยมแม่ Hello good morning my daddy สวัสดีตอนเช้าโยมพ่อ Hello good morning ท่านทูตแล้วก็แคปปี้ Hello good morning ท่านเลย How are you สบายดีบ่ก็คือโยมแม่ท่านเป็นแม่บุญธรรมอามาท่านเป็นเจ้าของโรงงานผลิตไฟฟ้าที่ลอสแองเจลิสแล้วก็ลูกชายคนโตเป็นอดีตประธานาธิบดีคนที่สี่ท่านเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ทำเนียบขาวเกษียณอายุแล้วแล้วก็ Hello Good Morning Family ของท่านดร.คุณหมอประจำตระกูลแคปปี้ด้วย Hello Good Morning Family ของท่านโพลิสเกียบด้วยหัวหน้าตำรวจฝ่ายตำรวจมาดูแลบ้านท่านทูตเนาะ Hello Good Morning Manager ผู้จัดการคุณยายแมปเวดีเป็นผู้จัดการบริษัทผลิตสายขนมเกลือเนาะแล้วคุณมาดินคุณยายแกมารอบบ้านแคทตี้ด้วยมาดูตมาแสดงธรรมไม่ใช่น้อยนะบางคืนแคทบอกว่ามีถึง30-40 คนนะกินกาแฟกินเค้กที่บ้านทุกมาดูตมาแสดงธรรมแล้วคุณมาดินรับเดวิดยิมมี่เฟิร์สซีลาเวิร์ดทิพโรสโจสกินนะจนก็มีแล้วก็อายุสบายดีบ่ให้วิทย์เอ็มเอ็นจอยก็มีความสุขในการฟังเทศฟังธรรมMy name is Utha the temple is Puno ห้วยคอย the Spelen Thai ยะโสธร City ก็เครื่องมันซ่อมมาใหม่แล้วเห็นแต่รูปภาพออกมาแต่ไม่ทราบว่าเมื่อก่อนมันจะมีตัวถ้าเสียงมันเข้าไปจะมีตัวหนังสือมีตัวสีแดงขึ้นนี่ไม่ทราบว่าวันนี้มันเสียงออกไปหรือเปล่าทาง YouTube นะทางวิทยุคงฟังได้อยู่ว่ารับฟังทั้งสองทางถ้าทาง YouTube นี่ก็เข้าไปที่ YouTube แล้วเขียนชื่อตมาลงสุทธากัลยาโนลงไปก็เห็นตมานั่งแสดงธรรมอยู่หน้าตมานั่งแสดงธรรมอยู่แต่ถ้าทางวิทยุนี่ก็ไม่ต้องฟังทางวิทยุก็แล้วกันเนาะ
we have born and raised เพราะมีเกิดจึงมีตาย we have love and suffering everybody have love is suffering ที่ไหนมีรักที่นั่นก็มีทุกข์ if you want to happy you have to let it go ถ้าอยากจะมีความสุขต้องรู้จักปล่อยวาง look at the people and look the heart too มองคนมันต้องมองไปถึงใจมองที่ใจ we know the face we not know the heart รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ friend is eating it is too friend is dead it is too sick เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนตายหายาก be beautiful is not last ความสวยไม่คงที่ good is last forever แต่ความดีนั้นคงทน speaking โจ้ดังพูดไม่คิด everybody the go away from you ทุกคนจะหนีไปจากคุณ make everything today better ทำทุกอย่างให้มันดีวันนี้ midday going to is better แล้ววันหน้าจะดีเองทำความดีเสียทำทุกอย่างให้มันดีในวันนี้แล้ววันหน้ามันจะดีเองอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซ่อมเครื่องมาใหม่ไม่ทราบว่า YouTube มันเสียงออกเปล่าแต่ภาพเห็นอยู่เนาะแต่ภาพเห็นอยู่100 people love for one people care 100 คนรักไม่เท่า1 คนที่พักดี if we make a wrong ถ้าเราทำผิด three four we have to make 3 สิ่งที่ควรทำก็คือ one for we have to visit 1 ยอมรับมัน two for we have to learn to that 2 เรียนรู้จักมัน three for to make we speak again 3อย่าไปทำมันอีกคืออย่าไปทำผิดอีกนั่นเอง love very much is sorrow yes very much is sorrow รักมากก็ทุกข์มากเกลียดมากก็ทุกข์มากนะจ๊ะรักมากก็ทุกข์มากเกลียดมากก็ทุกข์มาก we have to let's go we will happy ปล่อยวางซะบ้างแล้วจะมีความสุขนะจ๊ะ the words mind be like the eye tell the truth คำพูดอาจจะโกหกได้แต่สายตาจะบอกความจริงเสมอหัวโอเค now นะ I coming back now กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอเค now เนาะตอนนี้ก็ทักทายไปไม่ทราบว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ทราบว่าท่านไหนที่เข้า YouTube เสียงออกอากาศหรือเปล่าพอดีโทรศัพท์เบอร์เก่านั้นมันใช้มานานและก็เก่ามากจนโทรกันไม่รู้เรื่องอาตมาได้ยินเสียงโยมอยู่แต่โยมไม่ได้ยินเสียงอาตมาเพราะเครื่องมันเก่ามากจริงๆก็เลยเปลี่ยนเบอร์นี้ซะเด้อนะถ้าจะโทรมาหาอาตมาจะจดไว้นะ093 43 26 349เบอร์นี้นะเพราะว่าเบอร์นั้นมันเก่ามากจริงๆนะเพราะว่าโทรศัพท์มือสองเขาโยมเอามือสองมาให้นะรุ่นนี้มันก็แพงอยู่เมื่อก่อนออกใหม่ๆก็เป็น10,000 กว่ามั้ง12,000มั้งแต่มือสองเขา10,000 กว่าแล้วมั้งมือสองเขาแต่ว่ามันใช้มาแต่มาใช้มาเกือบ10 ปีแล้วล่ะมันก็เลยเก่าจนโยมโทรมาเนี่ยแต่มาได้ยินเสียงอยู่แต่ว่าโยมไม่ได้ยินเสียงแต่มามันเก่าขนาดนั้นนะตัวหนังสือมันก็ลบแล้วก็เลยเปลี่ยนเครื่องใหม่เอาเบอร์นี้นะ093 43
26 3 4 9นะเพราะวันนี้โยมประมาณ2 เบอร์ไม่รู้เรื่องกันเลยไม่ได้ยินโยมไม่ได้ยินเสียงจะมาเลยเป็นเพราะเครื่องนี้เก่ามากจริงๆจนสึกลบหมดอันนี้ก็คือวันนี้เรามาฟังกันเกี่ยวกับบุญข้าวประดับดินทำไมจึงมีบุญข้าวประดับดินเพราะอะไรจึงมีบุญข้าวประดับดินข้าวประดับดินคืออะไรอะไรเรียกว่าบุญข้าวประดับดินข้าวประดับดินคือพอดีโยมบอกว่าโยมพี่จะมาบอกว่าจนดึกตี 4สิเอาเขาไปเป็นว่าตอนนี้กินมาพี่น้องชาวอีสานเราจะมีตี 3ตี 4ตี 4ตี 5ตี 4กว่าจะเตรียมพาข้าวมาโอ้โหทั้งตอนนั้นจะมาเป็นเนนอยู่วัดบ้านเมื่อก่อนนะเนาะโอ้ยังไม่รู้เรื่องอะไรชาวบ้านก็เอาข้าวมาเอาอาหารมามีแต่แนวกินดีๆมาวางเรียงอยู่ในกุฏิพระนะถ้าตื่นขึ้นมาเนียนตื่นขึ้นมาเห็นแนวกินวางเรียงกันไปเลยมีแต่ของแซ่บๆถ้าเนียนก็ดึกซะแต่ตี 4ว่าได้แจงซะถ้าเป็นสัตว์ก็นี่แปลงๆแล้วอันนี้มันไม่ถูกโยมมันไม่ถูกพออาตมาศึกษาจริงๆแล้วมันไม่ใช่แต่ว่าพี่น้องชาวอีสานเขาเข้าใจว่าเปรตญาติที่ตายไปแล้วสิมาล่อรับไปเศร้าไปเด้อตัวท่านบ่ได้สิเมื่อสิหายเมื่อตัวเขาก็ตามมาหลับมันเป็นความเชื่อกันประลำประลาความจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นหรอกตอนเช้าเรามาทำบุญปกติแล้วที่ส่วนบุญไปให้พวกเปรตเขารอรับอยู่รอบใช่ว่าเขาบ่แม่นกลับดอกเขารอรับอยู่เราทิศส่วนบุญไปเอามาไว้ดึกๆนะโอ้พระรับไม่ได้นะโยมต้องระบัดรับอาหารในเวลาวิกาลไม่ได้แต่ทำยังไงบอกว่ามันเป็นประเภทนี้มาสั่นโอ้จะสิแก่จังไดไปรับบ่ได้โยมจะให้พระไปรับอาหารในเวลาวิกาลต้องอาบัติพระต้องอาบัติอีกจังไดเด้สิแก่ได้เนาะประเภทนี้คันบ่รับไปว่างไว้หั่นว่าซั่นบ่ให้พระรับก่อนอย่าไปรับเด้ออย่าพูดก็วางไว้ก็จักสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้จักเฮ็ดแนวใดจังสิห้ามได้มันเป็นประเพณีตัวผีเปรตสิมารับส่วนบุญตัวยันบ่ได้เอากระตามาคือหมอลำเขาว่ายันบ่ได้แนวกินข้าวมากกว่าบางคนบอกว่าเอาเจ้าคือไปทางไกลแท้ไปสำนักสงฆ์ในป่าพวกคือบ่อยู่บ้านเจ้าของก็สิได้กินบ่เพราะว่าอันนี้สิแก้ความให้ใหม่เด้อญาติโยมเด้อแม่นสิตายอยู่สหรัฐอเมริกาตายอยู่มุมใดของโลกเวลาเขากรวดน้ำเป็นเสียงของเขามันดังในโลกวิญญาณดังกล้องเลยเบิดแล้วก็จิตวิญญาณมันสิไปเร็วมันบ่ได้ขี่รถมาคือเฮาเด้จิตนี่มันนึกสิไปไสไปโลดเร็วเด้วึบไปโลดได้จิตนี่เวลาตายคือกันเวลาไปเกิดอยู่ในสวรรค์มันสูงกว่าสวรรค์สัตว์ตายปุ๊บไปเกิดในสวรรค์ปุ๊บไกลบ่สัตว์มันไปเร็วคือหยังไม่มีอะไรจะเร็วไปกว่าจิตเร็วเนาะฉะนั้นบ่ต้องห่วงดอกมาสำนักสงฆ์นี่กรวดน้ำไปเขาก็ได้ยินเสียงแล้วโอ้อยู่พุ่นตัวนี้ก็แวบมาโลดบ่ต้องห่วงเขาบ่ได้ย่างมาหรือขี่มอเตอร์ไซค์มาคือเฮาดอกไปแวบเขาไปเร็วคือหยังนั่นบ่ต้องห่วงแล้วก็เอามาตอนดึกๆนั่นมันก็บ่แม่นดอกมาทำบุญตามปกติเฮานั่นแหละก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญไปให้บาดนี้เขาจะได้ในส่วนที่เขาโมทนาบุญนั่นเองบาดนี้เฮามาทำความเข้าใจกันมาทำความเข้าใจกันบุญข้าวประดับดินทำไมเขาจึงมีบุญข้าวประดับดินคือคนสมัยก่อนคนอีสานบ้านเรานี่พอเดือน9นี่เขาจะพากันดำนาเสร็จเดือน9ดับนี่นะพากันดำนาเสร็จฝนฟ้ามันตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็ชาวบ้านก็ทำไร่ทำนาได้ปลูกมะอึกหมักแตงหมักโมหรือมะม่วงปลูกอะไรกันเนาะได้ปลูกข้าวข้าวก็เขียวงามดินก็อุดมสมบูรณ์เลยคิดถึง
คิดถึงผู้ตายเสียดายผู้ยังนี่คือเกี่ยวกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปเด็กทีนี่เขางามอุดมสมบูรณ์นะถ้าระลึกถึงญาติที่ตายไปอยากจะทำบุญหาอยากจะขอบคุณพระแม่ธรณีขอบคุณฟ้าดินที่ทำให้ฝนตกอุดมสมบูรณ์เราก็เลยทำข้าวต้มขนมเราก็เลยทำข้าวต้มขนมเราก็เลยทำข้าวต้มขนมเมื่อสักครู่นี้แคทตี้โทรเข้ามาเบอร์นั้นมันเสียงไม่ได้ยินแคทตี้มันเสียแล้วโทรศัพท์เบอร์นั้นนะให้โทรเข้ามาเบอร์ใหม่เบอร์ใหม่เด้อลองเข้ามาเบอร์ใหม่เข้ามาเบอร์ใหม่เสียงเบอร์นั้นมันโทรศัพท์มันเสียแล้วอาจารย์ได้ยินเสียงโยมอยู่แต่โยมไม่ยินเสียงอาตมาเครื่องมันเก่ามากเลยมาเอามาเครื่องใหม่ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงอาจารย์หรือเปล่าตอนนี้ทีนี้มันก็เลยเกิดอาตมาก็ไม่รู้ว่า YouTube นี่โยมอยู่คนไทยนี่ใครเข้า YouTube ไปดูซิว่าเสียงมันออกอากาศหรือเปล่า YouTube นะเพราะเครื่องนี้ไปซ่อมมาใหม่แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีเสียงเข้านี่มันจะเป็นสีแดงวิ่งขึ้นมันไม่มีเลยเห็นภาพอยู่แต่ไม่ทราบว่า YouTube มันเสียงออกไปหรือเปล่าไม่ทราบว่าเสียงออกไปหรือเปล่าแต่ทางโทรศัพท์มันคงจะได้ยินกันอยู่ที่ไหนแล้วทีนี้พอถึงฤดูพอถึงช่วงฤดูเดือนเก้าดับนี้เราก็เลยทำบุญข้าวประดับดินทำห่อข้าวต้มขนมแล้วก็เอาข้าวตอกขนมที่ห่อนั้นไปฝังไว้ในดินขุดหลุมแล้วก็ฝังไว้ในหลุมไว้วางไว้ในแผ่นดินเขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเพื่อบูชาดินบูชาฟ้าดินคนจีนเขาก็มีฤดูบูชาพระจันทร์ไหว้พระจันทร์คนไทยเขาก็มีฤดูที่ไหว้ฟ้าไหว้ดินคือเอาข้าวหนมเอาข้าวต้มขนมไปฝังไว้ในดินไปวางไว้ในดินคือบูชาแผ่นดินบูชาพระแม่ธรณีบูชาแผ่นดินบูชาฟ้าดินเขาเรียกว่าบุญข้าวประดับดินเข้าใจไหมบุญข้าวประดับดินทำไมต้องบูชาฟ้าดินเพราะว่าฝนตกต้องตามฤดูกาลได้ทำไร่ทำนาอุดมสมบูรณ์ก็เลยขอบคุณฟ้าดินก็เลยบูชาดินเขาเรียกว่าบุญข้าวประดับดินเข้าใจป่ะบัดแล้วส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญที่วัดอุทิศส่วนบุญไปให้ญาติที่ตายไปแล้วเปรตที่ตายไปแล้วนั่นเองก็เลยมีประเพณีบุญข้าวประดับดินมาจนเท่าทุกวันนี้ส่วนเดือน15ค่ำเดือน10ก็จะเป็นบุญสลักพัดนั่นคือบุญสลักพัดบุญข้าวสารนั้นมันจะเกี่ยวกับเรื่องของยักษินีมันจะเกี่ยวกับเรื่องของทำบุญหายักษินีมันจะเกี่ยวกับทำบุญหาเปรตเราเรียกว่าเปรตมันมีตำนานเกี่ยวกับนางยักษินีจองเวรกันอันนี้มันเป็นเรื่องยาวแต่มาเคยเล่าแสดงออกไปทางวิทยุหลายครั้งแล้วหลายปีเก็บมานั่นค่อยว่ากันอันนั้นค่อยพูดกันทีหลังพูดเรื่องบุญสลักบุญประดับดินเดือนเก้าก็เรียกว่าบุญข้าวประดับดินบุญข้าวประดับดินนี่ก็คือมีประเพณีเดือนเก้านี้มานานอันนี้คนไทยเราไม่ทราบว่าทางภาคกลางเขาทำหรือเปล่าแต่ภาคอีสานเราทำภาคเหนือภาคใต้ไม่ทราบว่าเขาทำหรือเปล่าแต่ว่าทางอีสานเราทำบุญข้าวประดับดินบูชาฟ้าบูชาดินเอาข้าวต้มขนมไปว่างไว้น้ำรักหัวว่างไว้น้ำดินน้ำหยาฟังกับนี่เป็นบูชาฟ้าดินก็เรียกว่าบุญข้าวประดับดินส่วนหนึ่งก็มาทำบุญอุทิศส่วนบุญไปให้ญาติที่ตายไปทีนี้เรามาพิจารณาดูว่าคนเราตายแล้วไปไหนมาพิจารณาดูนะลองฟังคนเราตายแล้วไปไหนจำให้ดีนะทางไปของคนที่ตายไปแล้วอาตมาบอกยกขี้ขันบอกโยมไปยังบ่จำไปยังสอบไปปัจจุบันเลย
มันสิสั่นมือใส่เลยบอกสอนอยู่สิจนขี้ข้านบอกขี้ข้านสอนคนเราตายแล้วก็สอนอีกมันก็ลืมก็สอนอีกบอกแต่ความเก่าอาจารย์นี่ตัวมาถามขึ้นมาตอบบ่ได้มันบ่จำว่าผู้จักที่ว่าพวกคำถามขึ้นมันบ่จักมันจะได้บ่นี่ที่ท่านย้ำอยู่บ่อยๆก็อยากให้เราจำบ่แม่นฟังหูซ้ายทะลุหูขวาแล้วลืมบ่แม่นให้เราจำถ้าเราเรียนเราศึกษาแล้วไม่จำนี่มันลืมไปเลยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันได้บุญก็ตอนฟังแต่ลืมไปแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์ผมมีปัญญายังโง่คือเก่าให้มันจำพอให้มันฝังลึกเข้าไปในสมองก็เลยย้ำรู้คือเด็กหน่อยเรียนคนหนึ่งก้อยก็ไก่ก้อยเขามีวัดมือจะมันจำต้องไปซ่อมต้องไปสี่ซ่อมซ้ำเป็นหกซ่อมสี่แปดคอมหันจะมันจำมันจำอย่าให้มันลืมทางไฟของผู้ที่ตายไปแล้วหนึ่งหลังจากคนที่ตายไปแล้วบางคนไปลงนรกตุ่มหลดแบบไม่ได้พิพากษาก็มีพิพากษาก็มีบาปหนักไม่ได้พิพากษาแผ่นดินสูบลงอเวจีเลยก็มีอย่างพระเทวทัตหรือบางคนตายไปพิพากษาก่อนก็มีพวกหนึ่งตายแล้วลงนรกพวกบาปหนาพวกนี้เจอส่วนมากจะผิดศีลห้าชอบฆ่าชีวิตผู้อื่นชอบลักขโมยเอาของผู้อื่นโกงผู้อื่นแย่งชิงเอาของผู้อื่นปล้นจี้ลักขโมยเป็นต้นโกงเขาเป็นต้นสามชอบผิดลูกผิดเมียผิดผัวคนอื่นเล่นโชว์กันนอกใจกันสี่ชอบโกหกหลอกลวงห้าชอบดื่มสุราเมลัยคนชอบพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อคนมักจะลงนรกก็จะได้คำสอนปฏิบัติของอะไรเขาผิดศีลของธรรมส่วนมากจะผิดศีลแต่มักจะลงนรกพวกที่ตายเดี๋ยวมักจะลงนรกพวกหนึ่งตายแล้วลงนรกไอ้พวกนี้ทำบุญหายังไงก็ไม่ได้นรกก็ไม่ปล่อยมานะสองตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบางพวกตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดา6 ชั้นชั้นจะตูมใกล้ๆเราพวกลุกขะเทวดาภูมิมะเทวดาเทวดาพวกนี้เป็นเขตของสวรรค์ชั้นจะตูมลูกน้องของจตุรวรรณทั้ง4ส่วนชั้นจะตูมนี้อยู่รักษาด่าน4 ด่านรักษาด่านยอดเขาประสุนิทางทิศตะวันออกท้าวทัตตรสปกครองคนทันทางทิศใต้ท้าววิรุฬปกครองกุมพันธ์ทางทิศตะวันตกท้าววิรุฬโขปกครองนาคทางทิศเหนือท้าวเวสสุวรรณท้าวเปรตปกครองยักษ์ทางทิศตะวันตกนั้นท้าววิรุฬปกครองนาคเนาะทางทิศใต้ท้าววิรุฬปกครองกุมพันธ์นี่คือไทยตุรวันทั้ง4นี่ปกครองทั้ง4ทิศรักษาด่านสวรรค์ชั้นดาวดึงอันนี้คือสวรรค์ชั้นดาวดึงบางพวกก็ตายไปเกิดสวรรค์ชั้นที่2ชั้นแรกคือชั้นจตุมหาราชชั้นจตุมหาราชิกาชั้นที่1เนาะจตุรวันทั้ง4ราชจตุรวันทั้ง4ปกครองชั้นที่2คือชั้นดาวดึงคือบนยอดเขาพระสุเมรุเป็นชั้นที่อยู่ของพระอินทร์อันนี้ชั้นดาวดึงคือชั้นที่2สวรรค์ชั้นที่3เป็นชั้นยามาสวรรค์ชั้นที่4นี่ชั้นดุสิตสวรรค์ชั้นที่5คือนิมมานโรดีสวรรค์ชั้นที่6คือปรินิมิตวสวัสดีสวรรค์มีแค่6 ชั้นไม่มี7 ชั้นหรอกนะที่เขาบอกว่า7 ชั้นนะเขาพูดมั่วสวรรค์มีแค่6 ชั้นเองเลยสวรรค์ไปก็เป็นพรหมโลก20 ชั้นพรหมโลก20 ชั้นทีนี้บางคนตายแล้วไปเกิดในสวรรค์พวกไปเกิดในสวรรค์ในพวกที่มักชอบให้ทานรักษาศีล5ศีล8ตายชั่วกว่าบาปคนมักจะไปเกิดในสวรรค์ตามกำลังบุญชั้นไหนก็ตามกำลังบุญแต่บางพวกชอบนั่งสมาธิภาวนาได้ฌานแผ่เมตตาพวกวิหารสีพวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหม20 ชั้นตามกำลังของสมาธิฌานได้ฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ฌาน5ฌาน6ฌาน7ฌาน8
นี่ไปเกิดในพรหมโลกสูงกว่าสวรรค์นี้บางพวกนะทีนี้บางพวกก็มาเกิดเป็นมนุษย์พวกดีมั่งชั่วมั่งมนุษย์คนเนี่ยคนนี่มันละคนปนเปกันดีส่วนนี้มาเกิดเป็นมนุษย์ถ้าใครชอบให้ทานมากถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ร่ำรวยมีเงินมีทองถ้าใครแต่มีขี้เหนียวมันเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากจนเข็นใจลำบากอนาถามนุษย์เราจึงต่างกันนี้เป็นต้นถ้าใครเคยจำศีลภาวนาอยู่บ้างมันเกิดเป็นมนุษย์ก็รูปงามอายุยืนแค่กายแข็งแรงถ้าใครเป็นชอบเบียดเบียนสัตว์ก็มันเกิดเป็นมนุษย์ก็อายุสั้นถ้าฆ่าสัตว์ก็อายุสั้นหรือถ้าเบียดเบียนสัตว์ก็โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะอันนี้เป็นต้นถ้าเบียดเบียนสัตว์มากมันเกิดเป็นมนุษย์ได้ก็ร่างกายก็พิกลพิการหรือเจ็บไข้ได้ป่วยมากโรคมากถ้าไม่ค่อยได้ฆ่าสัตว์ไม่ค่อยได้เบียดเบียนใครเป็นคนดีคนนายไม่ได้ค่อยได้ฆ่านี่มันเกิดเป็นมนุษย์อีกก็อายุยืนร่างกายแข็งแรงเพราะเขาไม่ได้เบียดเบียนชีวิตใครเบียดเบียนน้อยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือบางพวกมาเกิดเป็นมนุษย์บางพวกมาเกิดเป็นมนุษย์บางพวกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทีนี้สัตว์เดรัจฉานไปเข้าท้องวัวท้องควายท้องหมูท้องม้าท้องเป็ดท้องไก่ท้องกบท้องเขียดไปท้องปูท้องปลาไปนี่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบางพวกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นสัตว์น้ำมากกว่าสัตว์บกเป็นเกิดเป็นสัตว์หากินกลางคืนมากกว่าสัตว์หากินกลางวันไปตายส่วนมากนะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่บางพวกมันเกิดเป็นเปรตเปรตก็มีหลายจำพวกนะมีจำพวกเดียวที่รับส่วนบุญได้คือปรทัตตูปชีวิตเปรตพวกนี้รอรับส่วนบุญจากญาติตัวนี้แหละที่เราที่ส่วนบุญไปให้มีพวกเดียวนะที่รอรับได้สัตว์เดรัจฉานก็รับไม่ได้ไปเข้าท้องคนแล้วเกิดเป็นคนแล้วก็รับไม่ได้ตัวนรกแล้วก็รับไม่ได้ไปเกิดเป็นเทพชั้นสูงก็รับไม่ได้เขาสบายแล้วเขาไม่มาสนใจเปรตเรารับส่วนเดรัจฉานส่วนอสุรกายนั้นนะอาตมาก็ได้ยินมานานอบายภูมิสี่มีอสุรกายแต่พออาตมาไปอ่านดูที่เขาเอาดึงมาจากพระไตรปิฎกไม่เห็นอสุรกายแปลกมากเลยอาตมาแสดงธรรมมาหลายปีบอกอสุรกายอสุรกายแต่มาอ่านดูพุทธวจนะที่เขาดึงมาจากพระไตรปิฎกนะกลับไม่พบอสุรกายแปลกเปรตนี่ก็ว่ากันไปเนาะหรือถ้าเขาอาจจะเปรียบเขาอาจจะบอกว่าอสุรกายรวมก็อยู่ในพวกเปรตหรือเปล่ามีเปรตมีหลายจำพวกก็ว่ากันไปเนาะฝากท่านผู้รู้ไปช่วยค้นในพระไตรปิฎกด้วยทีนี้เพราะว่าบางอย่างนะครูบาอาจารย์ผู้หลังไปเติมเข้าไปก็มีอย่างพระไตรปิฎกนั้นครูบาอาจารย์บางที่บอกว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แค่ดอกบัว3เหล่าแต่เหล่าที่4เขาไปเติมแต่งเข้าไปก็เป็นพวกอัตถกถาเติมเข้าไปว่านี้ก็ถกเถียงกันไปก็ช่วยกันค้นหากันแล้วกันเนาะอันนี้ก็คือผู้ที่ตายแล้วจะไปสู่เส้นทางนี้แหละอย่างที่ว่ามานี่แหละบางคนตายแล้วว่าเป็นพระเด็กเกิดโพสัตว์ตายแล้วเขาเกิดแล้วทันทีโยมตายปุ๊บเขาเกิดปั๊บเลยที่เราบอกว่าผีหลอกเขาเกิดแล้วนะก็เกิดเป็นเปรตบ้านเขาเอิ้นผีฝรั่งเอิ้นโป๊ดผีก็ได้แต่เอิ้นมายังกระซังแต่ทางบาลีเขาเรียกว่าเปรตชนผู้ล่วงลับไปแล้วเขาเกิดแล้วนะเกิดเป็นเปรตเมื่อเขาฝันนะเขาเกิดแล้วเกิดเป็นเปรตคือไปเกิดเป็นเทวดาก็มาเขาฝันได้อันนี้ก็คือเข้าใจได้ว่าตายแล้วสิเกิดเป็นคนสิมันบ่แม่นเข้าใจผิดแค่แต่บ่แม่นผิดหรอกเกิดเป็นคนก็ได้แต่ว่ามันบ่ได้เป็นคนเสมอไปอาจจะเป็นเปรตจะมาเขาฝันได้มาปรากฏให้เห็นได้เกิดเป็นเทวดาเขามาปรากฏให้เห็นได้มาเขาฝันได้จริงๆนะอาจจะเกิดเป็นคนสัตว์เป็นลงนรกอาจจะไปเกิดในนรกอาจจะไปเกิดในสวรรค์ก็แล้วแต่พอตายแล้วเขาไปเกิดโลกแต่สิเกิดเป็นหยังเดี๋ยวเขาว่าผีหรือคือเกิดแล้วนะเกิดเป็นผีหรือเกิดเป็นเปรตเรียกว่าเปรตชนภาษาบาลีเกิดว่าเปรตผู้ล่วงลับไปแล้วบ้านเอิ้นผี
เลยก็จะเอื่นตั้งชื่อให้มันหรอกมีหลายจะประเภทหลายจำพวกอันนี้อธิบายให้ฟังว่าคนเราตายแล้วไปไหนแต่บางท่านอีกพิเศษคือท่านที่ไม่มีกิเลสหรือท่านที่หมดกิเลสแล้วไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงไม่มีราคะตัณหาท่านก็จะเข้าสู่นิพพานนิพพานแปลว่าดับคือดับความทุกข์แล้วปราศจากสิ่งแท้ๆนิพพานแปลว่าดับทุกข์แล้วไม่เกิดอีกไม่เกิดอีกแล้วไม่กลับมาเกิดอีกแล้วคนทุกข์ไปคือนิพพานไม่เวียนว่ายใจเกิดอีกแล้วคือท่านหมดกิเลสแล้วอันนี้ก็คือพระนิพพานผู้ที่ไปถึงนิพพานมีน้อยมากนะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังว่าคนตายแล้วไปไหนทีนี้ว่าการทำบุญหาน่ะเขาจะได้ในส่วนอนุโมทนาบุญส่วนเราเอามาวางไว้ตอนดึกๆแล้วหมอลำก็บอกว่าเอากระตามาหาบนั้นบ่แม่นดอกเขาไม่ได้หาบไปหรอกแค่เขาอนุโมทนาบุญของทิพย์ก็ปรากฏเขาแล้วแต่ว่าเอามาทำบุญเขาอนุโมทนาก็จะได้ส่วนบุญนั้นส่วนที่เขาไปวางไว้ตามพื้นดินเขาบูชาดินบูชาฟ้าดินเหมือนเอาดอกไม้ไปบูชาพระนี่ก็เขาระลึกถึงคุณของฟ้าดินที่ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลอุดมสมบูรณ์ก็เลยเรียกว่าบุญข้าวประดับดินเป็นกินหอดผู้ตายจะได้ทุกอย่างก็เลยมีการที่สมุนไพรหยาดน้ำใจพอกันมาฟังเรื่องราวของพระอานนท์ยังไม่จบพระอานนท์ประวัติก็โยมอยากจะฟังประวัติพระอรหันต์อาตมาก็เลยเอาประวัติของพระอานนท์มาเล่าพระอนุรุทธะก็จบไปแล้วประวัติพระอานนท์ยังไม่จบยาวนะแล้วมาดูเรื่องราวของไหนก็จะนี่พระอานนท์ท่านพระอานนท์ปวดอุบาสกผู้เจ็บไข้เนาะครั้งหนึ่งสิริวัฒน์คฤหบดีชาวเมืองราชคฤห์อาพาธเป็นไข้หนักสั่งให้คนรับใช้ไปนิมนต์ท่านพระอานนท์ให้ไปเยี่ยมท่านก็ไปเยี่ยมถึงบ้านของสิริวัฒน์และได้ถามถึงอาการไข้ท่านคฤหบดีได้เล่าถวายท่านพระอานนท์สอนให้ท่านคฤหบดีพิจารณาเห็นกายในกายให้มีความเพียรให้มีสติสัมปชัญญะกำจัดอวิชชาและโทมนัสเสียสิริวัฒน์รับว่าท่านมีคุณธรรมมีทุกประการแล้วแต่ท่านพระอานนท์ก็รับรองว่าสิริวัฒน์ได้เสด็จเป็นพระอนาคามีบุคคลและในคราวที่มานะทินนะคฤหบดีชาวเมืองราชคฤห์อาพาธหนักท่านพระอานนท์ก็ได้ไปเยี่ยมและแสดงธรรมเรื่องเดียวกันนี้ให้ฟังในที่สุดมานะทินนะคฤหบดีก็เสด็จอนาคามีผลเช่นเดียวกันคือสมัยก่อนนี่คนในยุคนั้นเวลาเขาจะตายเนี่ยเขาจะมองเพ่งเขาจะตายเขาจะเด็ดจะตายเขาจะนิมนต์พระไปแสดงธรรมให้ฟังเพราะสร้างสิตายเท่าเพื่อเสือสิตายเท่าเราคนสิตายอยากอยู่ใกล้พระอยากให้พระนั่งห้างของยังไงซะพระแสดงธรรมให้ฟังแล้วเขาตายขณะที่ฟังธรรมเขาจะไปสวรรค์เพราะว่าจิตมันเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ใกล้พระโอกาสจะไปสวรรค์ได้มากเขาเลยนิมนต์พระไปหาไม่เหมือนเราชาวอีสานหรือว่าชาวคนไทยส่วนมากชาวพุทธในปัจจุบันนี้แต่ตายเนี่ยไม่นิมนต์พระไปหาเลยตายเลยจะนิมนต์พระเซ็ตกับความดำเลยจะนิมนต์พระไปตกนรกแล้วค่อยมานิมนต์พระไปดึงได้แต่ซากศพเข้าวัดแต่จิตวิญญาณไปลงนรกเรียบร้อยแล้วฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์นิมนต์ตายแล้วก็นิมนต์พระไปนะโยมได้บุญอยู่แต่ว่าคนตายไม่ค่อยได้ประโยชน์กับคนตายถ้าจะได้ประโยชน์ก็ตรงที่ว่าทำบุญอุทิศบุญไปให้ได้ประโยชน์ตรงนั้นแต่ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าได้ส่วนบุญที่เขาอุทิศบุญไปให้บางทีก็ไม่ได้รับแล้วลงนรกแล้วถ้าจะให้ดีที่สุดได้ประโยชน์มากที่สุดควรนิมนต์พระไปก่อนที่เขาจะตายคือให้พระประแสดงธรรมให้เขาฟังก่อนก็จะตาย
แต่บางคนน่ะกับกลัวพระจะไปรบกวนญาติที่ป่วยอันนั้นก็เขาเข้าใจผิดเพราะว่าคนก็จะตายมันต้องการที่พึ่งเหมือนกับคนจะเดินทางไกลมันจะอะไรอาวรณ์จะเศร้ามันต้องการกำลังใจต้องการที่พึ่งอยากอยู่ใกล้พระพระก็แสดงธรรมให้ฟังเขาอาจจะบรรลุธรรมได้เหมือนพระนนท์ไปแสดงธรรมให้เขาฟังเขาก็ได้อย่างเช่นชาวเมืองราชคฤห์มานะทินนะขณบดีชาวเมืองราชคฤห์ชาวเมืองราชชาวเมืองราชชาวเมืองราชคฤห์อาพาธหนักท่านพระนนท์ก็ได้ไปเยี่ยมและแสดงธรรมเรื่องเดียวกันนี้ให้ฟังในที่สุดมานะทินนะขณบดีก็ได้เสด็จอนาคามีผลเช่นเดียวกันถ้าเขาตายขณะที่บรรลุเป็นพระอนาคามีจะไปเกิดในพรหมโลกพรหมโลกชั้นมี5 ชั้นเป็นรู้ว่าท่านนี้เกิดชั้นไหนเนาะอวิหาอัตตปาสัสสะสัสสีอากานิตพงศ์แล้วก็จะบรรลุอรหันต์ที่นั่นเลยจะไม่กลับมาเกิดอีกบรรลุอรหันต์ที่นั่นเลยโดยข้อนิพพานชั้นใดชั้นหนึ่งเลื่อนชั้นขึ้นไปก็ได้หรืออาจจะชั้นใดชั้นหนึ่งที่นั่นก็บรรลุทีนี้ตอนเป็นคนนี่แม้พระจะแสดงธรรมให้ฟังให้ปล่อยให้วางโยมปล่อยวางมันก็ไม่ปล่อยมันยึดมันติดมันเกาะแต่พอก็จะตายอาจจะงับแงบงับเนี่ยความทุกข์ทรมานลุมเร้ามากเหมือนคนจะจมน้ำคนกำลังจะตายรู้ว่าตัวเองต้องตายแน่มันจะปล่อยได้ง่ายมันจะวางได้ง่ายนะคนเราเมื่อมันทุกข์สุดๆแล้วนี่มันจะบอกว่างจะโยมมันก็จะรีบวางยกตัวอย่างเหมือนกับคนแบกหาบน้ำข้ามทะเลทรายหรือแบกถุงเงินถุงทองข้ามทะเลทรายเหนื่อยแค่ไหนก็บอกว่ามันเหนื่อยมันล้าทิ้งเถอะจะได้ตัวเบาจะได้ไปเร็วไม่ทิ้งมันทองคำของฉันไม่ทิ้งแต่มันหนักเข้าหลายวันเข้าหิวน้ำตาลายจะตายแหล่ไม่ตายแหล่มันตัดที่จะทิ้งเลยบอกเอาแม่เราหนักจะตายเลยยุ่นทิ้งตุ่มหลดเบาแว้งลงไปเอาตลอดดีกว่าเหมือนกับมาไปเดินทุดงได้ยินว่าอยู่ทุ่งเย็นทะเลสวนได้ยินว่าพวกกระเลียงเอาบาดผ่าไปเห็นหั่งไก่กันคือสิเมื่อยแห้งนะพอคนเรามันเหนื่อยสุดๆทิ้งหมดเลยนะเอานี่เพราะว่าเอาตัวรอดดีกว่าทำตรงนี้มันเหมือนกับคนถือถุงแบกถุงทองคำข้ามทะเลทรายหลายวันเป็น10 วันยังไม่ข้ามทะเลทรายแดกร้อนหิวก็หิวมันหนักท้องข้ามกับท้องข้ามแต่วันยุ่งทิ้งหมดนะไปตัวเบาวิวเอาตลอดดีคนเราก็เหมือนกันตอนเป็นคนเนี่ยพระจะบอกว่าปล่อยวางเถอะโยมวันหนึ่งเราต้องตายแล้วเราต้องทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งทรัพย์สมบัติเอาอะไรไปด้วยไม่ได้หรอกไม่มีอะไรเป็นของเราเดี๋ยวแต่ร่างกายเราก็จะทิ้งไว้ในโลกนี้แหละเอาไปด้วยไม่ได้หรอกมันก็ยังคิดว่าลูกกูเมียกูผัวกูของกูรถกูบ้านกูหน้ากูดินกูของกูมันบ่ยอมทิ้งบัดสิตายบัดตายก็คัดบัดแง่งับแง่งับงับแง่งับแง่แง่แง่จนมันถูกทุกข์สุดเลยกูบอกเอาไม้เราทิ้งตุ้มลงสินะนี่แหละถ้าผ่านไปเทศเรื่องปล่อยว่างเนี่ยตั้งเรื่องทำไมตั้งส่วนมันจะปล่อยได้พวกสิตายดีตัวเอาอย่างเพื่อนปล่อยดีตัวนี้มันจะว่างตอนนั้นคนเลยอาจจะบรรลุธรรมได้ตอนนั้นมันว่างได้ดีเข้าใจป่าววันแล้วทีนี้มาดูโดยปกติท่านพระอานนท์เป็นคนช่างคิดและช่างสังเกตเช่นครั้งหนึ่งท่านสังเกตเห็นพระอาทิตย์พระจันทร์และพระราชาแล้วนึกเปรียบเทียบว่ามีรัศมีเทียบกับพระพุทธเจ้าไม่ได้เลยนอกจากนั้นท่านยังเป็นคนชอบศึกษาและชอบไต่ถามอีกด้วยเรื่องที่ทูลถามพระพุทธองค์นั้นมีมากมายล้วนแต่เป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติทั้งสิ้นเช่นเรื่องนิโรธโลกปุญญเวทนาอิทธิอานาปานสติภาวะอานิสงส์ของศีลอานิสงส์ของสมาธิสังฆเพศคุณธรรมของภิกษุผู้สอนธรรมแก่ภิกษุณีขันธชาติพระสุขวิหารธรรมลักษณะภิกษุผู้เป็นบัณฑิตที่เกิดของอาชาในอุโบสถของพระพุทธเจ้าทั้งหลายและเหตุที่เสด็จออกผนวดอันเป็นเหตุให้ทรงแสดงปัปพชาสูตรเป็นต้นนอกจากทูลถามปัญหาธรรมต่างๆแล้วท่านยังทูลถามเหตุการณ์ที่ทำให้พระพุทธองค์ทรงเยียมพระโอษฐ์
และทรงนิ่งเฉยหรือเมื่อท่านได้พบเหตุการณ์สถานที่และบุคคลที่น่าสนใจอะไรก็ทูลถามให้ทรงเล่าให้ฟังเสมอเช่นในคราวตามเสด็จไปถึงบ้านญาติกาท่านได้ทูลถามบุคคลต่างๆในบ้านนั้นซึ่งได้ตายไปแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงเล่าประวัติของแต่ละคนให้ท่านฟังว่าคนมีคุณธรรมนั้นๆตายแล้วไปเกิดในที่นั้นๆไปเกิดที่นั้นๆดังนี้เป็นต้นครั้งหนึ่งท่านเดินไปโคจรบิณฑบาตในนครสาวัตถีได้เห็นรถของชาลุโสนีพราหมณ์สวยงามมากตัวรถสีขาวและเครื่องประดับรถทั้งหมดก็สีขาวเมื่อท่านกลับจากบิณฑบาตก็ได้ทูลเรื่องนี้ให้ทรงทราบแล้วขอให้ทรงบัญญัติญาณและทรงบัญญัติญาณอันประเสริฐเช่นนั้นบ้างพระพุทธองค์จึงตรัสว่าอริยมรรคนั่นแหละเรียกว่าพรหมญาณก็ได้ธรรมญาณก็ได้รถพิชัยสงครามก็ได้เนื่องด้วยเพราะกรข้อ8และการอยู่อุปถากอย่างใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าท่านจึงได้เรียนธรรมจากพระพุทธเจ้าถึง 82,000 พระธรรมขันธ์คำเหล่านี้พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่คนอื่นแล้วทรงเล่าให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งก็มีและที่ทรงแสดงธรรมแก่ท่านโดยตรงก็มีธรรมที่ทรงแสดงแก่ท่านมีปรากฏอยู่ในพระสูตรต่างๆเช่นอานันทสูตรทิลานสูตรอธิมุตติสูตรอันทกวินทสูตรสมาทปกสูตรมหาปรินิพพานสูตรมหานิทานสูตรมหาสัตนสูตรอุทานะยิสูตรเป็นต้นแต่บางคราวพระพุทธเจ้าทรงรับสั่งให้ท่านแสดงธรรมแทนพระพุทธองค์ก็มีเช่นในคราวที่เสด็จประทับอยู่ณสันทาคารศาลากรุงกบิลพัสดุรับสั่งให้ท่านแสดงเสขปฏิปทาแก่ภิกษุสงฆ์และพวกสักยะทั้งหลายและอีกครั้งหนึ่งขณะประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารนครสาวัตถีทรงรับสั่งให้ท่านแสดงอัปภูตธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายธรรมเทศนาที่ท่านสนทนากับภิกษุอื่นแล้วนำไปกราบทูลให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าทรงรับรองว่ากล่าวถูกต้องดีแล้วทรงอธิบายซ้ำแก่ท่านอีกก็มีมากมายเช่นอนันทพัทเทกรัตตสูตรเป็นต้นบางคราวท่านทูลให้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุสงฆ์หรือสมณพราหมณ์อื่นๆที่ท่านเห็นว่าจะได้ประโยชน์เช่นทูลขอให้ทรงแสดงปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลายซึ่งนั่งรอเพื่อฟังปาติโมกข์อยู่เป็นเวลานานแล้วทูลขอให้ทรงสนทนาธรรมกับสัจจนิครนผู้เป็นนักโตวาทีที่สำคัญตนว่าเป็นปัตนาจติเตียนพระรัตนตรัยและทูลขอให้พระองค์เสด็จไปเทศนาโปรดสังฆรวพราหมณ์ชาวเมืองสาวัตถีผู้ถือผิดว่าคนเราบริสุทธิ์ได้ด้วยน้ำจึงถือการอาบน้ำสำหรับกายทั้งเช้าและเย็นเมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมแล้วสังฆรวพราหมณ์พอถึงพระทัยเป็นสนะตลอดชีวิตอย่างเช่นท่านขอให้พระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมโปรดสัจจนิครนนะเนาะนักโตวาทีสัจจนิครนสำคัญตัวเองว่าเป็นคนฉลาดนะว่าจะของมีข้อมูลหลายอย่างพุ่งแตกเอาเหล็กหรืออะไรมาดามมามัดของไว้ว่าจะของมีข้อมูลอย่างพุ่งแตกหรือว่ามันโง่ปานนั้นเกิดมาจากของฉลาดพุ่งมันจะแตกนั่นบริยุทธ์ข้อมูลมันจะได้พุ่งเนาะสำคัญว่าจะของเก่งนะสิทธิเตียนพระพุทธธรรมประสงค์ได้เพิ่นอานนท์กับทูตให้พระพุทธเจ้าเป็นเสด็จให้โต้ตอบกันเป็นสัจจานิโคตรย่อมแพ้จนอันนี้ก็เป็นเรื่องยาวอีกเนาะคุณธรรมอีกอย่างหนึ่งของท่านพระนนท์คือเป็นผู้สุภาพอ่อนโยนมีนิสัยละมุนละไมเรียบร้อยทั้งมีความเคารพยำเกรงในพระเถระผู้ใหญ่ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับความเมตตาจากพระมหาเถระทั้งหลายมีท่านพระสารีบุตรท่านพระมหาโมคคัลลานะและท่านพระมหากัสสปะเป็นต้นและท่านได้พบปะสนทนากับพระมหาเถระเหล่านี้บ่อยๆพรุ่งนี้จะเป็นวันอุโบสถแล้วพระสงฆ์จะมาลงอุโบสถกันที่
ทีนี้อาตมาอยากพูดนิดหนึ่งเกี่ยวกับวันอุโบสถนี้คืออุโบสถนี้มันเป็นของวันอุโบสถพระจะมาลงอุโบสถมาฟังปาฏิโมกข์ลงปาฏิโมกข์นี่นะทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวไทยด้วยคือสายธรรมยุทธ์เขาก็จะเข่งไม่มีโยมเข้าไปยุ่งเลยนะแต่อำเภอระนกทาเรามีแปลกฝากไปถึงครูบาอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ด้วยพระมหาเถระพระผู้ใหญ่ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่นะเรื่องอุโบสถนี้มันเป็นของสงฆ์เรื่องปาฏิโมกข์เนี่ยนะเป็นของสงฆ์ไม่ใช่โยมประจำสิงอุโบสถคนเรื่องกันมันเป็นของสงฆ์คือเขาจะพระพุทธเจ้าจะบัญญัติว่า15 วันพระสงฆ์ต้องมารวมกันสวดฟังปาฏิโมกข์ก็คือฟังอะไรก็คือพระที่สวดจะสวดวินัยของพระไล่ตั้งแต่ปาราชิกสี่สังฆาทิเศษ13ปริยัติ2วิธีไปตี30ไปตีกัน2ปริยัติ4เสีย75รวม220นักธรรมิกราสังฆา207ปาราชิกสี่ข้อสังฆาทิเศษ13อัญญต2วิธีไปตี30ไปตี92ข้อปฏิเสธ4เสีย75รวม220นักธรรมิกราสังฆา207เพื่อจะสวดแต่ละข้อว่าอะไรบ้างสวดนะแล้วก็ถามพระประจบเป็นหมวดก็ถามพระว่าอาบัติที่ว่าวันนี้ใครต้องมั่งพระองค์ไหนต้องบอกกระซิบบอกเพื่อนว่าฉันต้องอาบัติข้อนี้แล้วออกไปฉันจะไปชำระจะไปเข้ากรรมอะไรก็ว่าไปก็ฟังต่อไปอันนี้เรื่องนี้จะให้โยมฟังด้วยไม่ได้แต่นี่พระอำเภอเริงเราโหสวดใส่ไม้อย่างดีให้โยมก็นุ่งขาวไปเต็มวัดนะว่าเขาจะได้บุญหลายเป็นนางฟังกันโอ้เดี๋ยวฟังไปหลวงพ่อกระสวดโอ้โหสภาพก็นอกเป็นส่วนเป็นญาติโยมแบบนั่งฟังกันก็เลยไปทางตารางยืนนอกบวชอยู่แต่ว่าใส่เครื่องกระจายเสียงโยมได้ฟังนั่งโชคดีที่ว่ามันเป็นภาษาบาลีโยมฟังบ่รู้เรื่องถ้าเป็นคนอินเดียไม่ได้นะเขาฟังรู้เรื่องนะโอ้เอาพระมามันบอกเรื่องความสัวของพระตรงนี้อย่าลืมว่าพูดเรื่องวินัยพูดเรื่องความชั่วของพระนะถามพระนะจะเฮ็ดผิดบ่นี่จะกินข้าวแรงบ่จะเสพเมถุนกับผู้หญิงบ่เนี่ยเป็นคำถามถามพระน้ำเสพเมถุนน้ำรักของเขาถามมันคนเฮ็ดผิดแน่สิเรื่องนี้บ่ให้โยมฟังน้ำเข้าใจบ่โชคดีที่ว่ามันเป็นบาลีคนไทยฟังบ่รู้เรื่องดีแต่ว่าโยมบางคนฟังรู้เรื่องได้เขาเคยบวชฉะนั้นเรื่องนี้พระพุทธเจ้าไม่ให้โยมเข้าไปยุ่งนะพระมันเป็นเรื่องให้พระไปประชุมกันว่าใครต้องอาบัติบ้างเพื่อจะรักษาพระวินัยเอาไว้ทันเทศแปลโดยแห่งสิดีเป็นพระไม่เข้าใจว่ากำลังบอกอย่างแต่น่าเสียดายพลเรือนเรามีโคโยมแบบนั้นแบบไม่เข้าใจนะแต่ความจริงโยมเขาคิดว่าเป็นบุญนะสำคัญที่ใจเขาก็ได้บุญแต่พระมันจะทำผิดวินัยคือจะให้โยมเข้าไปร่วมด้วยไม่ได้ให้โยมก็ฟังด้วยไม่ได้เป็นเรื่องของเอาความชั่วพระมาประจานมารักษาวินัยแต่ว่าใครผิดก็ไม่ใช่ประจานหรอกว่าใครผิดมั่งใครผิดก็ไปชำระไปเข้ากรรมเลิกไปอะไรมาชำระกันเรื่องวินัยรักษาครบไหมรักษาดีไหมใครผิดมั่งนั่นเองรักษาวินัยไว้อันนี้ขอฝากโยมให้เข้าใจก็เริ่มมาเด้อถ้าแห่ตรงไปนั่งฟังเป็นดีใจเป็นว่าเด็กฟังหักบอกยังเป็นวงจัดถ้าสำหรับค่ำคืนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเสียงแหบล่ะเอวังก็มีด้วยประการรัชนี